สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านผมอาจารย์คงรายงานตัวครับแน่นอนครับท่านผู้ฟังในค่ำคืนนี้อาจารย์คงมีเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับวิญญาณอีกเรื่องหนึ่งมาฝากกันเรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงจากเพื่อนของอาจารย์คงเองซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าดวงวิญญาณนั้นอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดและความผูกพันของแม่ลูกนั้นเหนือกว่าขอบเขตของความเป็นความตายเรื่องนี้มีชื่อว่าเงาในกระจกครับท่านผู้ฟังครับความรักของแม่นั้นเป็นความรักที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไม่ว่าลูกจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เพียงใดไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนหรือแม้กระทั่งความตายจะพรากจากกันไปแต่สายใยแห่งความรักความห่วงใยของแม่ก็ยังคงผูกพันและส่งผ่านไปถึงลูกได้เสมอและบางครั้งด้วยอำนาจแห่งความรักอันบริสุทธิ์นี้เองก็สามารถทำให้ดวงวิญญาณของผู้เป็นแม่ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆเพื่อคอยดูแลปกป้องลูกรักแม้ในยามที่ลูกอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ตามเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของอาจารย์คงเองชื่อว่าคุณป้อมคุณป้อมเป็นลูกชายคนโตส่วนน้องชายอีก2 คนเป็นลูกคนเล็กคุณป้อมทำงานอยู่ในกรุงเทพส่วนน้องชายทั้ง2และคุณแม่นั้นอาศัยอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดคุณป้อมเป็นคนที่รักและห่วงใยคุณแม่มากเขาจะโทรศัพท์หาคุณแม่ทุกวันและจะกลับไปเยี่ยมท่านที่ต่างจังหวัดทุกครั้งที่มีโอกาสแต่แล้ววันหนึ่งข่าวร้ายก็ได้มาถึงคุณป้อมอย่างกระทันหันแม่เสียแล้วนะป้อมเสียงสะอื้นของน้องชายดังมาตามสายโทรศัพท์คุณแม่ของพวกเขาเสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันไม่มีลางบอกเหตุใดๆทั้งสิ้นคุณป้อมเสียใจมากเขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินเขาตั้งสติได้ก็รีบเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดทันทีไปร่วมพิธีศพของคุณแม่ด้วยความอาลัยรักอย่างสุดซึ้งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพของคุณแม่ไปแล้วคุณป้อมก็ต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพเหมือนเดิมแต่ชีวิตของเขานับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณป้อมมักจะนอนฝันถึงคุณแม่เสมอบางครั้งก็มายืนยิ้มให้บางครั้งก็มาตักเตือนสั่งสอนแต่ที่แปลกก็คือคุณแม่ในฝันนั้นมักจะชอบมาในภาพที่คุณแม่กำลังยืนส่องกระจกบางครั้งก็หวีผมบางครั้งก็ทาแป้งคุณป้อมรู้สึกแปลกใจเพราะคุณแม่ของเขาสมัยยังมีชีวิตอยู่ท่านไม่ค่อยพิถีพิถันเรื่องความสวยความงามเท่าไหร่นักแต่ในฝันท่านกลับชอบทำเช่นนั้นบ่อยๆชีวิตของคุณป้อมก็ยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เริ่มต้นขึ้นคืนนั้นคุณป้อมนอนอยู่ในห้องพักของเขาตามปกติแต่จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงแครกแครกมันเป็นเสียงที่ดังมาจากกระจกเงาบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ในห้องนอนของเขาคุณป้อมไม่ได้คิดอะไรมากอาจจะเป็นเสียงไม้ลั่นตามธรรมชาติของเฟอร์นิเจอร์เก่าๆแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นถี่ขึ้นแล้วเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงที่น่าขนลุกกุกกักกุกกักมันเป็นเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขูดขีดอยู่ที่ด้านหลังของกระจกเงาบานนั้นคุณป้อมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเขาไม่ใช่คนขี้กลัวแต่เสียงที่ได้ยินนั้นมันแปลกเกินไปเขาพยายามไม่สนใจพลิกตัวนอนหันหลังให้กระจกแต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ดังขึ้นชัดขึ้นจนคุณป้อมทนไม่ไหวเขาจึงลุกขึ้นสั่งแล้วค่อยๆหันหน้าไปทางกระจกเงาบานนั้นวินาทีที่คุณป้อมหันไปมองเสียงที่ดังอยู่ด้านหลังกระจกก็พลันเงียบสงัดลงในทันทีคุณป้อมพยายามเพ่งมองในความมืด
เขาก็เห็นเพียงเงาสะท้อนของตัวเองอยู่ในกระจกไม่มีอะไรผิดปกติคงจะคิดไปเองกระมังเขาปลอบใจตัวเองแล้วล้มตัวนอนอีกครั้งแต่แล้วเมื่อเขาล้มตัวนอนได้ไม่นานเสียงกุกกักนั้นก็กลับมาดังอีกครั้งคราวนี้มันดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิมคุณป้อมรวบรวมความกล้าเขาเปิดไฟหัวเตียงขึ้นมาแล้วรีบลุกขึ้นไปจ้องมองที่กระจกเงาบานนั้นทันทีแต่สิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาถึงกับคนลุกสู้ไปทั้งตัวในกระจกเงาบานนั้นไม่ได้มีเพียงเงาสะท้อนของเขาเองอีกต่อไปหากแต่มีเงาอีกเงาหนึ่งเป็นเงาตะคุ่มของผู้หญิงกำลังยืนซ้อนอยู่ด้านหลังเงาสะท้อนของเขาเงาผู้หญิงนั้นมีลักษณะคล้ายกับคุณแม่ของเขามากที่สุดคุณป้อมยืนตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับไปไหนในเวลานั้นเองเขามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เขากำลังเห็นอยู่นั้นไม่ใช่เงาสะท้อนไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นวิญญาณของคุณแม่ที่ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆเขาแต่เมื่อเขาพยายามเพ่งมองให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเงาของคุณแม่ในกระจกนั้นก็พลันค่อยๆจางหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริงหลังจากคืนนั้นไปคุณป้อมก็ยังคงได้ยินเสียงกุกกักจากกระจกอยู่เป็นครั้งคราวและบางครั้งก็ยังคงเห็นเงาของคุณแม่ปรากฏขึ้นในกระจกอย่างเลือนรางแต่เขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไปแล้วเพราะเขารู้แล้วว่านั่นคือคุณแม่ของเขาที่ยังคงห่วงใยและยังคงมาอยู่เป็นเพื่อนเขาจนกระทั่งวันหนึ่งคุณป้อมได้มีโอกาสกลับไปที่บ้านต่างจังหวัดอีกครั้งเขาได้เล่าเรื่องราวที่เจอมาทั้งหมดให้พ่อน้องชายฟังเมื่อน้องชายฟังจบก็ถึงกับอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนที่น้องชายจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าพี่ป้อมจำได้ไหมว่าตอนที่แม่ยังอยู่แม่ชอบส่องกระจกบานไหนมากที่สุดคุณป้อมนิ่งคิดแล้วก็ถึงบางอ้อทันทีกระจกเงาบานที่อยู่ในห้องนอนของคุณป้อมในกรุงเทพนั้นแท้ที่จริงแล้วมันคือกระจกบานโปรดของคุณแม่ที่ท่านใช้ส่องอยู่เป็นประจำมาตลอดชีวิตเมื่อคุณแม่เสียชีวิตคุณป้อมได้ขนของใช้บางส่วนของท่านมาไว้ที่กรุงเทพด้วยความอาลัยและกระจกบานนั้นก็เป็นหนึ่งในของที่คุณป้อมขนมาด้วยคุณป้อมและน้องชายจึงมั่นใจในทันทีคุณแม่ของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่และยังคงมาอยู่ใกล้ๆคุณป้อมผ่านกระจกบานโปรดของท่านนี่แหละครับท่านผู้ฟังเรื่องราวของเงาในกระจกที่เป็นเครื่องยืนยันว่าความรักและความผูกพันของแม่ลูกนั้นยิ่งใหญ่และอมตะมันสามารถทะลุผ่านมิติของความเป็นความตายไปได้แม่ยังคงเป็นแม่ที่ยังคงห่วงใยและคอยดูแลลูกเสมอแม้ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิที่แตกต่างกันก็ตามสำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ